다 같이 동영상으로 예배드리는 분들과 함께 오늘은 사도행전 4장 12절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในพระธรรมกิจการบทที่4ข้อ12นะครับ 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간의 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 하였더라. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้เราอวยพรคนข้างๆของท่านครับ 하나님께서 당신에게 그리스도의 이름을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงประทานพระนามของพระเยซูคริสต์ให้แก่ท่าน 오늘 우리가 고백한 이 베드로의 고백은요, 고백이면서 동시에 선포입니다. คำสารภาพของเปโตรในวันนี้นะครับในเวลาเดียวกันกับที่เป็นคำสารภาพมันเป็นคำเป่าประกาศด้วยเช่นกันครับ 고백 속에 이어진 선포죠. เป็นคำเป่าประกาศที่อยู่ในคำสารภาพครับ 감사할 수밖에 없는 선포입니다. เป็นการเป่าประกาศที่ขอบพระคุณครับ 여러분 이 땅에서의 최고의 감사가 뭐라고 ทุก 생각하십니까? ท่านคิดว่าการขอบคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้นั้นคืออะไรครับ 주인을 찾은 거예요. คือการพบกับเจ้านายครับ 주인을 만난 거예요. คือการได้พบกับเจ้านายชีวิตครับ 저와 여러분들이 잃었던 주인, 만나지 못했던 주인을 만난 겁니다. เจ้านายที่เราเคยสูญเสียไปและไม่สามารถที่จะพบได้เราได้พบแล้วครับทุกท่าน 그 주인이 하나님이시고 แล้วเจ้านายผู้นั้นคือพระเจ้า 그 하나님을 만나게 해주신 이름이 그리스도의 이름이에요. แล้วนามที่ให้เราได้พบกับพระเจ้านั้นคือพระนามของพระเยซูคริสต์ครับ 그 주인을 만나야 모든 것에서 자유할 수 있는 และ 겁니다. เมื่อเราพบกับเจ้านายแล้วเราถึงจะมีอิสรภาพในทุกสิ่งได้ 오늘 그 축복을 이 예배를 통해서 누리시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะชื่นชมยินดีในพระพรนี้ท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ 아브라함과 롯이라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 แบ่งปัน 하겠습니다. พระวจนะโดยหัวข้ออับราฮัมและโลดนะครับ 그러기 전에 여러분들이 한번 생각을 해보시기 바랍니다. ในบทนำนี้ขอให้ทุกท่านลองคิดถึงเรื่องนี้ดูด้วยกันครับ 하나님은 어떤 분인가? ว่าพระเจ้าเป็นใคร 모르는 것이 없고 안 계시는 곳이 없는 전지전능하신 분이에요. พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ที่รู้ทุกสิ่งและทำได้ทุกสิ่ง 그 하나님이 แล้วพระเจ้าผู้นั้น 어디에 계시는가? ทรงประทับอยู่ที่ไหน 없는 것이 없다 그랬는데요. 그분이 그럼 어디에 계시냐 이런 พ 겁니다. ระเจ้ามีทุกสิ่งแล้วพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่ไหนครับทุกท่าน 특별히 하나님은요 세 군데에 계세요. โดยเฉพาะ3ที่นี้ครับที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ 첫 번째 어디 계시느냐? ในที่แรกครับ 사람이 있는 곳에 하나님은 같이 ส 계십니다. ถานที่ที่มีมนุษย์ครับ 사람이 있는 곳이요? หรือสถานที่ที่มีคน 우리 세상에서는 사람이 여럿이죠. ทุกท่านครับในโลกใบนี้มีมนุษย์มากมายถูกไหมครับ 부자도 있고 가난한 사람도 있고 มีทั้งคนรวยและคนจน 남자도 있고 여자도 있고 나이 든 사람도 있고 어린 사람도 있고 มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ 하나님 보시기에는 한 사람입니다. ในสายพระเนตรของพระเจ้ามีแค่อย่างเดียวครับ 어떤 사람입니까? ใครคนแบบไหน 하나님의 형상을 회복한 사람입니다. มนุษย์คือผู้ที่ได้รับการลื้อฟื้นพระฉายาของพระเจ้าครับ 그 하나님의 형상이 회복된 사람에게는 하나님의 생기가 임한 거죠. แล้วผู้ที่ได้รับการลื้อฟื้นพระฉายาของพระเจ้าคือผู้ที่ลื้อฟื้นลมปราณของพระเจ้า 또 생명된 사람과 하나님은 함께 하시는 거예요. เพราะฉะนั้นผู้ที่มีชีวิตนั่นแหละครับคือผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกว่าเป็นมนุษย์ 그 생명된 사람들이 모인 곳이 교회입니다. แล้วเราผู้ที่มีชีวิตรวมตัวกันอยู่นั่นแหละครับคริสตจักร 그래서 이 교회의 머리는 누구시냐? 그리스도이신 거예요. เพราะฉะนั้นศีรษะของคริสตจักรคือใครครับคือพระคริสต์ครับ 그리고 저와 여러분들은 그 그리스도의 몸이요 각 지체인 겁니다. และเราจึงเป็นกายหรือเป็นอวัยวะของพระคริสต์ 하나님은 반드시 이곳에 계시되는 거예요. นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นี่แน่นอน 여러분 자신이 교회라고 할 때 하나님은 반드시 여러분들과 함께 하시는 거예요. ในตอนที่เราบอกว่าเรานั้นเป็นคริสตจักรพระเจ้าจะทรงอยู่ร่วมกับเราแน่นอนครับ 하나님이 어디 계시냐? 사람이 있는 곳에 있다는 확신을 가지시기 바랍니다. เพราะฉะนั้นขอให้เรามีความมั่นใจครับว่าพระเจ้าประทับอยู่ที่ไหนพระเจ้าทรงประทับอยู่ในที่ที่มีมนุษย์ครับ 그래서 우리의 눈에는 안 보이지만 เพราะฉะนั้นในสายตาของเราอาจจะมองไม่เห็น 이 땅에 내가 사람으로 살아갈 때 하나님은 반드시 사람인 나와 함께 하시는 거예요. แต่ในตอนที่เราดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ดังเป็นมนุษย์จริงๆพระเจ้าจะทรงอยู่ร่วมกับเราครับ 두 번째는요 사랑이 있는 곳이에요. ในอย่างที่สองครับคือสถานที่ที่มีความรักครับ 하나님은 누구를 사랑하시느냐? พระเจ้าทรงรักใครครับทุกท่าน 당연히 사람을 พ 사랑하시죠. ระเจ้าทรงรักมนุษย์ครับ 하나님은 우리가 그냥 함께 하시는 것이 아니라 사랑으로 함께 하시는 거예요. พระเจ้าไม่ได้ทรงอยู่ร่วมกับเราเฉยๆแต่พระองค์ทรงอยู่ร่วมกับเราด้วยความรัก 그래서 여러분들이
하나님의 사랑을 체험하셔야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าครับ 아는 것을 넘어 체험을 하셔야죠. มากไปกว่าการที่เรารู้จักขอให้เรามีประสบการณ์ 그래서 여러분들이 당당히 나의 하나님이라고 고백이 돼야 돼요. ให้เราถึงขั้นที่เราสามารถที่จะสารภาพได้ด้วยความมั่นใจว่านี่คือพระเจ้าของฉัน 그 하나님이 나의 아버지라고 고백이 돼야 돼요. และพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเรา 그 증거가 무엇으로 แล้ว 나타나느냐? หลักฐานนั้นจะปรากฏออกมาเป็นอะไร 나의 하나님은 우리의 하나님이 되기를 원하시는 거예요. พระเจ้าของฉันนั้นต้องการที่จะเป็นพระเจ้าของพวกเรา 그래서 우리의 하나님이 되시는 그때만이 우리가요 공동체 다른 사람과 곧 하나가 될 수 있는 겁니다. แล้วในตอนที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของพวกเรานั้นเราถึงจะสามารถที่จะกลายเป็นคอมมูนิตี้หรือผู้ที่รักซึ่งกันและกันได้ครับ 그게 이웃 사랑이에요. นั่นคือการรักเพื่อนบ้านครับ 하나님은 하나님이 사랑하시는 곳에 있는데 이웃을 사랑하고 하나님을 사랑하고 그래서 결국은 자신을 사랑할 수밖에 없는 그러한 사랑이 있는 곳에 하나님은 함께 하신다 이거예요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงประทับอยู่และอยู่ร่วมด้วยในสถานที่ที่มีความรักที่เรารักพระเจ้าเรารักเพื่อนบ้าน เราจึงนำไปสู่การที่เราสามารถรักตัวเราเองได้ 여러분 나만을 사랑하는 건 나쁜 거지만 독한 하나님 안에서 나를 사랑하는 건 당연한 거고 반드시 해야 되는 ถ้า 거예요. รักแค่ฉันเท่านั้นเนี่ยอันนี้ผิดนะครับแต่ถ้าเรารักพระเจ้ารักเพื่อนบ้าน และเราจึงรักเรามันเป็นเรื่องที่แน่นอนมากครับ 근데 가끔가다 보면요 แต่ว่าถ้าเราดูนะครับในบางเหตุการณ์ 상처가 많은 사람들이 자기 자신을 갖다 사랑하지 않는 것 같아요. คนที่มีบาดแผลนะครับดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยรักตัวเองสักเท่าไหร่ 여러분 상처 있는 우리를 하나님이 사랑해 주신 ทุก 거예요. ท่านครับเราที่มีบาดแผลพระเจ้าทรงรักเราครับ 우리 모든 사람들은 다 상처가 ม 있습니다. นุษย์ทุกคนมีบาดแผลครับทุกท่าน 그래서 상처가 문제가 아니에요. แต่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบาดแผลไม่ใช่ปัญหาครับ 우리가 더 큰 상처가 있다. 하나님은 우리를 더 큰 사랑으로 함께 하실 겁니다. ถ้าเรามีบาดแผลใหญ่พระเจ้าก็จะทรงอยู่ร่วมกับเราด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ขึ้น 그 문제는 뭐냐? แต่ปัญหาคืออะไรทราบไหมครับ 상처가 있는 사람들의 특징, 그래서 자기 자신을 사랑하지 않는 사람들의 특징은요. เอกลักษณ์ของคนที่มีบาดแผลและไม่รักตัวเองนะครับ 자기 상처만 상처라고 생각하는 거예요. เขาคิดแค่ว่ามีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่มีบาดแผล 그 자기 상처를 기준으로 삼아요. และเขาจึงเอาบาดแผลของตัวเองเป็นที่ตั้งและเป็นมาตรฐานของทุกสิ่งครับ 다른 사람이 상처가 있든 말든 คนอื่นมีบาดแผลยังไงก็ช่าง 내 상처만 상처라는 거예요. บอกแค่ว่าบาดแผลของฉันเนี่ยแหละคือบาดแผลจริง 아니요. 상처를 우리가 올바르게 이해할 때 ๆ แต่ว่าไม่ใช่ครับเมื่อเราเข้าใจคำว่าบาดแผลจริงๆนะครับ 그 상처를 허락하신 하나님을 이해할 때 그 상처는 치유되는 겁니다. ในตอนที่เราเข้าใจถึงพระเจ้าที่อนุญาตให้เกิดบาดแผลนี้กับเราถึงจะได้รับการเยียวยาในบาดแผลนั้นครับ 그게 하나님의 사랑의 표현이에요. นั่นคือการแสดงออกความรักของพระเจ้าครับ 그래서 저와 여러분들이요 사람을 알고 사랑을 알면 เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักมนุษย์เมื่อเรารู้จักความรัก 우리도 모르게 사명이 생겨요. เราจะเกิดหน้าที่โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ 하나님은 우리를 사람으로 부르셨고 พระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นมนุษย์ 우리에게 상처를 허락하여 주사 사랑을 깨달는 자로 부르신 거예요. และทรงอนุญาตให้เกิดบาดแผลเพื่อให้เราตระหนักในความรักของพระองค์ 이 두 가지가 이해가 된 사람에게는요 나도 모르게 사명이 생겨요. และสำหรับคนที่ตระหนักในสองสิ่งนี้นะครับเขาจะเกิดหน้าที่อัตโนมัติโดยที่เขาไม่รู้ตัวครับ 그래서 하나님은 어디 계시느냐? แล้วพระเจ้าทรงอยู่ที่ไหน 사람이 있고 사랑이 있고 사명이 있는 곳에 계셔요. พระเจ้าทรงอยู่ในที่ที่มีมนุษย์ในที่ที่มีความรักและในที่ที่มีหน้าที่ครับ 하나님이 나를 부르시고 나보러 가라고 하신 곳 พระเจ้าทรงเรียกเราให้มา และสถานที่ที่พระเจ้าทรงเราบอกให้ไป 결국은 하나님이 성취하시고 하나님의 나라를 이루어 가시는 ห 겁니다. รือก็คือสถานที่ที่พระเจ้าจะทรงทำให้อาณาจักรของพระเจ้านั้นสำเร็จโดยผ่านชีวิตของเรา 오늘 이 사실을 우리 창세기 13장 본문을 가지고 말씀을 나누도록 เราจะ 하겠습니다. แบ่งปันความจริงนี้ด้วยกันโดยใช้พระวจนะหลักในวันนี้นะครับ 오늘 이 얘기는 아브람과 롯의 관계의 얘기예요. ทุกท่านครับเรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างอับราฮัมและโลดครับ 아시다시피 아브람과 롯의 관계는 큰아버지와 조카 사이의 관계입니다. เหมือนกับที่ทุกท่านทราบกันนะครับอับราฮัมและโลดนั้นเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลุงกับหลาน 하나님께서 아브람을 갖다가 아브람의 생애를 보면 3번을 시험하셨어요. ถ้าเราดูทั้งชีวิตของอับราฮัมนะครับพระเจ้าทรงทดสอบอับราฮัม3 ครั้ง 다시 말하면 하나님이 아브라함에게
세 번의 기회를 주신 ห 거죠. รือถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งคือพระเจ้าทรงให้โอกาสอับราฮัม3 ครั้ง 그 첫 번째가 แล้ว 롯이었습니다. ครั้งแรกนั่นคือโลดครับ 너는 본토 친척 아비 집을 떠나 내가 내게 지시한 땅으로 가라 เจ้า 그러셨어요. จงออกจากบ้านเกิดบ้านบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าไปในแผ่นดินที่เราสั่งไว้แก่เจ้า 근데 하나님의 말씀에 순종했는데 순종하지 않은 한 가지가 뭐냐? 롯과 같이 동행한 거예요. อับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้านะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เชื่อฟังคือเขาพาหลานไปด้วย 당시 롯은 아브라함에게는요. ในยุคสมัยนั้นนะครับในตอนนั้นอับสะโลดสำหรับอับราฮัมแล้ว 자기 가문을 이을 독하여 가문의 유일한 게 대를 이을 자예요. เป็นผู้ที่จะสืบต่อเชื้อสายของเขาครับ 그 자기의 희망이죠. หรือก็คือเป็นความหวังของเขา 그 희망 때문에 하나님의 말씀에 완전하게 순종하지 못한 거예요. และเพราะความหวังนั้นเขาจึงไม่สามารถเชื่อฟังพระเจ้า 100% ได้ครับ 그래서 이 롯을 통해서 먼저 시험을 받았어요. และโดยผ่านโลดนี้อับราฮัมได้รับการทดสอบ 그리고 우리가 다음에 또 보겠지만 แล้วในรอบหน้าเราก็จะดูกันต่อ 이 นะครับ 롯의 시험을 통해서 다음에 이어진 시험이 뭐냐? 이스마엘을 통한 และ 시험입니다. โดยผ่านการทดสอบของโลดต่อมาคือการทดสอบของอิชมาเอลครับ 마지막 시험이 당연히 이삭을 통한 시험이었죠. แล้วสุดท้ายคือการทดสอบโดยผ่านอิสอัค 하나님은 점차적으로 시험의 단계를 높이신 거예요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าค่อยๆเพิ่มระดับการทดสอบแก่อับราฮัมขึ้นครับ 육신적으로 조카인 롯을 통해서 โดยผ่านหลานที่เป็นเนื้อหนังของเขา 육신의 자녀인 이스마엘을 통해서 โดยผ่านอิชมาเอลที่เป็นลูกฝ่ายเนื้อหนังของเขา 근데 약속의 자녀인 마지막 이삭까지 하나님은 시험을 주신 거고 기회를 주신 거예요. และโดยผ่านอิสักที่เป็นลูกแห่งพันธสัญญา พระเจ้าทรงให้โอกาสเขาถึง3 ครั้งเพื่อให้เขาเติบโตมากขึ้น 그럼 하나님은 왜 이렇게 아브라함에게 시험을 주시느냐? งั้นทำไมพระเจ้าจึงมอบบททดสอบเหล่านี้ให้กับอับราฮัม 하나님이 하나님의 말씀을 성취하시기 위한 거죠. เพื่อให้พระวจนะคำของพระเจ้าสำเร็จตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ 근데 하나님은 하나님이라고 말씀만 하신 것이 아니라 하나님 자신이 먼저 이 사실을 모범을 보여주시고 증거를 보여주셨어요. แต่สิ่งที่สำคัญคือพระเจ้าไม่ได้เพียงแค่ตรัสเท่านั้นครับแต่พระองค์ทรงทำให้เห็นให้เป็นแบบอย่างให้กับเราก่อน 말씀대로 보여주신 거지요. พระองค์ทรงทำตามพระวจนะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ 그렇게 시작된 아브라함과 롯의 관계가 결국은 아브라함과 롯이 이별을 하게 됩니다. แล้วความสัมพันธ์ของอับราฮัมกับโลดที่เริ่มต้นแบบนี้สุดท้ายก็จบลงที่การแยกจากกันครับ 겉으로 보여지기에 아브라함과 롯의 이별을 하는 이유는요. โดยภายนอกนะครับเหตุผลที่พวกเขาแยกจากกันเนี่ย 서로의 소유가 많아졌기 때문이에요. คือเป็นเพราะทรัพย์สินของเขามีมากขึ้น 소유가 많아지다 보니까 거기에 서로 간에 같이 거주할 수가 없게 된 겁니다. และเพราะมีทรัพย์สินมากขึ้นทั้งสองฝ่ายนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ 그러나 궁극적인 하나님의 목적은 하나님의 말씀을 성취하기 위한 거죠. แต่ว่าเป้าหมายสูงสุดของพระเจ้าคือการที่ทำให้พระวจนะคำของพระเจ้านั้นสำเร็จ 그러나 육신적인 걸 적용하면요. แต่ว่าถ้าเราดูในด้านของเนื้อหนังนะครับ 사람들은 같이 함께 하다가도 언제 이별을 하느냐 안 될 때보다는 잘 될 때 이별하는 게 보통 있는 일이에요. ทุกท่านครับส่วนใหญ่แล้วนะครับมนุษย์เนี่ยจะแยกออกจากกันไม่ใช่ในช่วงเวลาที่ขัดสนแต่เขาจะแยกทางกันในตอนที่เขามั่งคั่งขึ้นครับ 그래서 아브라함이 결국은 롯에게 양보를 하지요. เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดอับราฮัมจึงเสียสละให้กับโลด 그게 9절의 말씀입니다. นั่นคือพระวจนะในข้อที่9นะครับ 너는 나를 떠나라. ว่าจงออกไป 네가 자하면 나는 우하겠고 네가 우하면 나는 자하리라. ถ้าเจ้าไปทางซ้ายเราจะไปทางขวาถ้าเจ้าไปทางขวาเราจะไปทางซ้าย 그때 롯이 순종을 하는 것이 아닌 욕심을 부린 แต่ 겁니다. กลับกันในเวลานั้นโลดกลับไม่ได้เชื่อฟังครับเขากลับโลภครับ 결국은 롯이 아브라함을 떠난 것은 복을 떠난 결과가 된 거죠. แล้วท้ายที่สุดแล้วการที่โลดแยกออกจากอับราฮัมนั้นมันเป็นการที่เขาแยกออกจากพระพรด้วยเช่นกันครับ 복이라는 것이 뭐냐? ทุกท่านครับอะไรคือพระพรครับ 시편 1편 1절에 보면요. ถ้าเราดูในสดุดีบทที่1ข้อ1นะครับ 악인의 깨를 따르지 않는 게 복이라 그랬어요. ผู้ที่เป็นสุขคือผู้ที่ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม 그럼 반대로 불행은 언제 시작되느냐? นั่นหมายความว่าความทุกข์จะเริ่มขึ้นตอนไหน 악인의 깨를 따르면서부터 불행은 시작되는 거예요. ความทุกข์จะเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มตามคำแนะนำของคนอธรรม 그 악인의 깨라는 게 뭐냐? แล้วคำแนะนำของคนอธรรมนั้นหมายความว่ายังไง 보험직스럽고 먹음직스럽고 탐스러운 거예요. ดูน่ากินน่าครอบครองและน่าถือครองสิ่งเหล่านี้ไว้ 봐서 좋은 거는 좋은 건데요.
좋은 게 아니라 보험직스러운 거예요. สิ่งที่ดูแล้วมันดีคือดูดีถูกไหมครับแต่ว่าน่าดูและน่ากินมันคนละเรื่องกันครับ 먹어서 맛있는 게 아니라 먹음직스러운 거예요. ไม่ใช่กินแล้วอร่อยแต่ดูน่ากินครับ 좋은 거여야지 그게요. 탐스러운 거면 그게 악인의 깨인 거예요. มันต้องเป็นสิ่งที่ดีมันถึงจะถูกแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราโลภนั่นแหละครับคำแนะนำของคนธรรม 악인의 깨를 따르는 게 되면 어떻게 되느냐? 죄인의 자리로 들어서는 ถ้า 겁니다. เราเดินตามคำแนะนำของคนธรรมสิ่งที่เราจะตามมาคือการเดินในทางของคนบาปครับ 또 악인의 깨를 따르는 것이 죄인의 자리에 서는 결과가 나오는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าการเริ่มต้นที่เราฟังคำแนะนำของคนธรรมนั้นนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราอยู่ในทางของคนบาปครับ 근데 그 죄인의 자리에 들어가면 또 나오는 게 뭐냐? แต่เมื่อเราเข้าไปอยู่ในทางของคนบาปผลลัพธ์อะไรที่จะเกิดขึ้นตามมา 죄인의 자리에 들어갔으면 힘들고 어려워야 되는데 ถ้าเข้าไปในทางของคนบาปแล้วจริง ๆ ต้องลำบากครับ 죄인의 자리에 들어갔음에도 불구하고 오히려 겉으로 보여지기에 일이 잘 되어지는 거예요. แต่กลับกันเมื่อเข้าไปในทางของคนบาปแล้วภายนอกดูมั่งคั่งขึ้นดูดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามใจไม่มีปัญหาเกิดขึ้นครับ 그게 바로 오만한 자의 자리에 앉는 겁니다. นั่นแหละครับคือการที่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเย่อเย้ย 내가 넉넉하니까 내가 생각보다 잘 되니까 그 자리에 주저앉는 เพราะเรา 거예요. มั่งคั่งเรามีมากขึ้นในโลกเราได้รับการยอมรับเราจึงยอมนั่งอยู่ตรงนี้ 그래서 오만해질 수밖에 없는 거예요. ก็เลยหญิงยโสอัตโนมัติครับ 그래서 우리는 악인의 깨를 따르지 않는 게 복이고 เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ตามคำแนะนำของคนอธรรมนั่นแหละครับคือพระพร 그 죄인의 길에 서지 않는 것이 복이고 การที่เราไม่ได้ยืนอยู่ในทางของคนบาปนั่นแหละครับคือพระพร 오만한 자의 자리에 앉지 않는 게 복이에요. และการที่เราไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเย่อเย้ยนั่นแหละครับคือพระพร 근데 오늘 그 롯은 이걸 반대로 한 겁니다. แต่โลดในวันนี้ทำทุกอย่างตรงข้ามกับสดุดีบทที่1ครับ 가나안 땅과 소돔 고모라 แผ่นดินคานาอันกับโซโดมโกโมรา 가나안 땅은 성읍에 불과하고 แผ่นดินคานาอันเป็นแค่เมืองเล็ก 소돔 고모라는 발전된 도시예요. ๆ เมืองโซโดมโกโมราเป็นนคร 그 눈에 보이는 거에 ในสิ่งที่ตามองเห็น 속은 겁니다. เขาถูกหลอกด้วยสิ่งนี้ครับ 그래서 눈에 보이는 것에 따라간 เพ 거예요. ราะฉะนั้นเขาจึงเดินตามในสิ่งที่ตามองเห็น 그래서 여러분 저것이 좋은 것인지 나쁜 것인지 ทุกท่านครับการที่เราจะดูว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย 내가 지금 하고 있는 일이 뭔가 잘 되어지는 것 같이 느껴질 때 ในตอนที่การงานของเรากำลังจะมั่งคั่งขึ้น 이게 진짜 잘 되는 것인지 아니면 잘 되는 것처럼 보이는 것인지 우리가 어떻게 알 수 있습니까? เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสิ่งนี้คือการทำให้เราดีขึ้นจริง ๆ หรือดูเหมือนว่าดีขึ้น เรารู้ได้ยังไง 변화와 변질을 이해하셔야 돼요. ขอให้เราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงกับการเสื่อมสลายครับ 변화와 변질의 공통적인 게 뭐냐? สิ่งที่เหมือนกันของการเปลี่ยนแปลงกับการเสื่อมสลายคืออะไรรู้ไหมครับ 나아진 거예요. คือมันเปลี่ยนไปครับ 바뀌어진 거예요. มันถูกเปลี่ยนแปลงครับ 근데 좋게 바뀌어진 것이 변화고 แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่นี้หมายถึงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี 뭔가 변화되고 나아졌는데 나쁘게 변화되고 나아진 것이 변질이에요. แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีเราเรียกสิ่งนี้ว่าเสื่อมสลายครับ 우리가 세월이 지나면서 변화돼야죠. เมื่อเรามีชีวิตมากขึ้นเมื่อใช้เวลามากขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนไปครับ 성장하고 เรา 나아져야죠. ต้องเติบโตขึ้นเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี 근데 좋게 나아지고 성장한 것이 변화된 거예요. แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีจริง ๆ คือมันดีขึ้นจริง ๆ ครับ 그래서 우리는 끊임없이 변화가 돼야 돼요. เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนแปลงเสมอ 그게 발전이에요. นั่นแหละครับคือการเจริญรุ่งเรือง 근데 변화되고 성장했는데 แต่กับการเจริญขึ้นเปลี่ยนแปลงไป 자신의 평안이 없고 남들이 보는 시선이 달라. แต่ว่าในเราไม่มีสันติสุขและสายตาของคนอื่นที่มองมาที่เรามันเปลี่ยนไป 이건 나아지고 성장했지만 변질된 거예요. นั่นหมายความว่าเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีการเปลี่ยนแปลง แต่นั่นคือการเสื่อมสลายครับ 그래서 여러분 내가 성읍에 있느냐 도시에 있느냐가 중요한 것이 เพราะฉะนั้น 아니에요. มันไม่ได้สำคัญครับว่าเราอยู่ในเมืองหรือเราอยู่ในนคร 내가 변화되느냐 변질되느냐를 구별할 수 있어야 돼요. แต่เราต้องแยกแยะได้ครับว่าเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรือเรากำลังเสื่อมสลายอยู่ 그건 내가 누구냐 내가 누구와 있느냐가 더 중요한 และ 거예요. สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่าการที่เราอยู่ในเมืองหรือนครนะครับคือเราอยู่กับใครและเราเป็นใครครับ 첫 번째 시험에서 실패한 아브라함이 롯과의 이별을 통해서 그 시험을 깨달은 겁니다. อับราฮัมที่ล้มเหลวในบททดสอบแรกในเรื่องของโลดเขาได้ตระหนักเมื่อเขาแยกจากโลดครับ 그래서 하나님이 아브라함에게요 이 롯의 시험을 통해서 롯으로부터
세 번의 시험을 주신 거예요. แล้วโดยผ่านเรื่องราวนี้พระเจ้าจึงมอบบททดสอบต่างๆให้กับอับราฮัม 그래서 성경은요, 세 번, 3이라는 숫자를 많이 사용을 하지요. ทุกท่านครับพระคัมภีร์เนี่ยใช้เลข3ค่อนข้างเยอะนะครับ 우리가 베드로를 통해서도 알았지만 베드로가 예수님을 세 번 부인했어요. เหมือนกับโดยผ่านเปโตรเราก็รู้นะครับว่าเปโตรปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้ง 그런 예수님을 베드로한테 찾아오셔가지고 세 번 인정을 해주셨어요. แล้วพระเยซูที่ถูกปฏิเสธก็ไปทรงเสด็จไปหาเปโตรและยอมรับเปโตรถึง3ครั้ง 예수님이 십자가에 매달리실 때 แล้วในตอนที่พระเยซูตึงบนไม้กางเขน 예수님이 죄 없으심을 세 번이나 증거한 사람들이 있어요. มี3คนครับและ3ครั้งที่ยืนยันว่าพระเยซูไม่มีความผิด 예수님이 죄인이 아니라는 사실을 누가 먼저 인정을 했느냐? ใครเป็นคนที่ยอมรับว่าพระเยซูไม่ใช่คนบาปครับ 첫 번째로 빌라도 총독이 인정을 했죠. คนแรกคือปิลาตครับในลูกาบทที่23ข้อที่22 예, 누가복음 23, 22절에 보면 그는 죄를 찾지 못하겠다. 그에게서는 죄를 찾지 못하겠다고 인정을 했어요. เขาพูดแบบนี้ครับว่าตรึงทำไมเขาทำผิดอะไรเราไม่พบเหตุอะไรที่ทำให้เขาสมควรตาย 같은 누가복음 23장 41절에 보면 십자가에 달린 그 강도 중에 한 명이 이 사람은 온전해서 틀린 것이 없다라 그랬어요. และในลูกาบทที่23ข้อที่41นะครับในตอนที่ตึงบนไม้กางเขนแล้วโจรที่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาได้บอกว่าเราสมควรได้รับผลของการกระทำนี้แต่ผู้นี้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย 그러니까 이 사람이 행한 모든 것은 옳지 않은 것이 없다라고 인정을 นั่นหมาย 했다니까요. เขายอมรับครับว่าไม่มีอะไรที่พระเยซูทรงทำผิด 그리고 47절에 보면 แล้วในข้อที่47ครับ 그 사형을 집행했던 군인들과 함께했던 백부장이라는 사람이 한 얘기예요. นี่คือคำพูดของนายร้อยที่อยู่ในลานประหารนั้น 이 사람은 정령 의인이었다. แท้จริงแล้วท่านผู้นี้เป็นคนชอบธรรม 예, 한 번으로 인정한 것이 아니라 세 번씩이나 인정을 한 거예요. ไม่ใช่ยอมรับเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ยอมรับถึง3ครั้งครับ 근데 이런 사실들이 어디서 근거가 되는 거냐? แล้วความจริงในเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นยังไง 유월절이 뭐죠? วันปัสกาคืออะไรรู้ไหมครับ 어린 양의 피를 바른 거예요. คือวันที่ทาเลือดของลูกแกะ 그 어린 양의 피를 문설주에 발라서 제가 넘어간 거예요. เอาเลือดของลูกแกะทาที่วงกบประตูและพระเจ้าจึง pass over ไป 근데 그때 그 어린 양을 아무나 드리는 게 아무 양이나 드리는 게 아니에요. แต่ว่าในตอนนั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแกะลูกตัวไหนก็ได้ที่เอามาถวาย 그 어린 양을 준비할 때부터 ในตั้งแต่ตอนที่เตรียมลูกแกะนั้นนะครับ 집에서 출발할 때부터 ตั้งแต่ออกมาจากบ้าน 그 양을 죽일 때까지 จนถึงเขาฆ่าแกะตัวนั้น 그 양에 흠이 있는지 없는지를 세 번씩이나 확인하고 เขา 확인된 양을 잡는 거예요. เขาจะเช็คแกะทั้งหมด3ครั้งครับว่ามีมลทินหรือไม่และหลังจากนั้นถึงจะถวายครับ 우리는 잘 이해하지 못하지만 하나님은 이렇게 세밀하게 우리를 인도하고 계시는 거예요. เราอาจจะไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นนะครับแต่พระเจ้าทรงนำเราอย่างมีรายละเอียดชัดเจนมาก 오늘도 그 증거로 แล้วโดยหลักฐานในเรื่องนี้ครับ 롯과의 이별에서 슬퍼하는 그 아브라함을 하나님은 위로하시는 거예요. พระเจ้าทรงปลอบโยนอับราฮัมที่เขาแยกทางจากโลดไปครับ 그 롯이 아브라함을 위로하는 거 보면 크게 세 가지 단어입니다. ก็มี3คำนี้ที่สำคัญครับ 눈을 들어 하늘을 보라. จงเงยหน้าดู 눈을 들어 보라는 거예요. จงเงยหน้าดูครับ 눈을 들어서 뭘 보냐? 동서남북을 보라는 거예요. แล้วดูอะไรครับ ดูเหนือใต้ออกตก 여러분 동서남북은 무슨 의미죠? เหนือใต้ออกตกนั้นมันมีความหมายอะไรครับทุกท่าน 세상의 의미입니다. เป็นความหมายของโลกครับ 근데 성경적으로 보면요, 동서남북은 정말 이 세상은 세상신, 세상 왕이 지배하는 게 맞아요. ถ้าเราดูในพระคัมภีร์นะครับเหนือใต้ออกตกที่บ่งบอกถึงโลกเนี่ยโลกนี้มีเทพของโลกอยู่ 북쪽은 죄의 시작이에요. ทางเหนือคือจุดเริ่มต้นของบาปครับ 남쪽은 오늘 첫 1절에 나온 네게부, 이 강야를 의미하는 겁니다. แล้วทางใต้พูดถึงเนเกมนะครับที่บ่งบอกถึงถิ่นทุรกันดาร 마른 땅을 의미하는 거예요. บ่งบอกถึงแผ่นดินที่แห้งแล้งครับ 북쪽은 죄의 시작이요, 남쪽은 네게부 마른 땅이요, 강야의 땅이요. เพราะฉะนั้นทิศเหนือบ่งบอกถึงความบาปเป็นการปรากฏตัวของบาปทิศใต้บ่งบอกถึงแผ่นดินที่แห้งแล้ง 성경은 죄를 짓는 자마다 자꾸 동쪽으로 이주했다 그랬어요. แล้วทุกในพระคัมภีร์ทุกคนที่ทำบาปเขาจะออกไปทางทิศตะวันออกครับ 죄가 계속해서 더 지어지는 걸 의미하는 거예요. เป็นการบ่งบอกถึงบาปที่ทวีมากขึ้นเรื่อย
서쪽은 바다를 의미하는 거예요. และตะวันตกบ่งบอกถึงทะเลครับ 바다는 죄와 악을 의미하는 거예요. ทะเลนั้นบ่งบอกถึงความบาปและความชั่วร้ายครับ 그러니까 동서남북을 보면 เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเหนือใต้ออกตกในความหมายนี้ 온통 죄 초성인 มัน 거예요. ก็จะกลายเป็นว่าบาปหมดเลย 그래서 하나님이 아브라함을 보면서 세상을 보라, 동서남북을 보라 이런 의미는 เพ 뭡니까? ราะฉะนั้นความหมายที่พระเจ้าบอกอับราฮัมว่าเจ้าจงมองดูเหนือใต้ออกตกหรือมองดูโลกใบนี้คิดว่าอะไรครับ 그 불가능한 동서남북 세상을 보면서 결국은 하늘을 보라, 나를 보라는 거죠. ท้ายที่สุดแล้วโดยผ่านการมองโลกใบนี้ที่ไม่สามารถอยู่ได้ มองมาที่เรามองมาที่พระเจ้า 그리고 하신 말씀이 뭐죠? แล้วหลังจากนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าอะไรครับ 그 보이는 땅을 แผ่นดินที่เจ้าแลเห็นนั้น 그 보이는 땅은 네가 스스로 개척해서 얻는 땅이 아니라 ไม่ใช่แผ่นดินที่เจ้าไปพิชิตเพื่อปกครอง 원주인인 내가 너와 내 자손에게 주리라고 하신 แต่ 거예요. เราที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงจะยกแผ่นดินนี้ให้แก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้า 여러분 우리가 땅이 필요합니다. 근데 그 어떤 땅이 필요하냐? ทุกท่านครับเราจำเป็นที่จะต้องมีดินแดน และดินแดนนั้นเป็นดินแดนแบบไหน 하나님이 나와 내 자손을 위해서 주신 땅이 진짜 우리 땅이 돼야 ดิน 되는 แด 거예요. นของเราจริง ๆ ต้องเป็นดินแดนที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เราและเชื้อสายของเราครับ 결국 성경의 다른 이야기 중에 하나는 뭐냐? 땅 이야기입니다. ท้ายที่สุดแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดกับเรานั้นคือเรื่องราวของดินแดนครับ 이 땅의 원주인은 하나님이고 เจ้าของดินแดนที่แท้จริงคือพระเจ้า 그 하나님만이 땅을 분배하실 수 있는 권한이 있는 และมี 거예요. เพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการแบ่งดินแดนนั้นให้แก่เรา 그 권한으로부터 물려받은 땅만이 진정한 땅인 และ 겁니다. มีเพียงแค่ดินแดนนั้นที่ได้รับจากการแบ่งที่มาจากพระเจ้า นั่นแหละครับคือถึงจะเป็นดินแดนที่แท้จริง 그래서 우리가 올바르게 볼 수 있는 눈이 있어야 돼요. เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีสายตาที่มองเห็นอย่างชัดเจนครับ 정확히 알아들을 수 있는 귀가 있어야 และเรา 돼요. ต้องมีหูที่สามารถที่จะรับฟังได้อย่างถูกต้องด้วย 그리고 이제 우리에게 뭐라고 แล้ว 말씀하십니까? หลังจากนั้นพระองค์ทรงตรัสกับเราว่าอะไรครับ 하늘을 들어 동서남북을 보고 จงเงยหน้าดูเหนือใต้ออกตก 그 보이는 땅을 너와 내 자손에게 주리라고 และ 약속하셨어요. แผ่นดินที่เจ้าเห็นเราจะมอบให้แก่เจ้าและลูกหลานของเจ้า 하나님은 말씀하셨어요. พระเจ้าทรงตรัสแล้ว 그럼 우리는 어떻게 해야 งั้ 됩니까? นเราล่ะครับต้องทำยังไง 그 말씀이 우리의 삶으로 옮겨져야 돼요. เพราะวจนะนั้นต้องถูกย้ายเข้ามาอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราครับทุกท่าน 그게 뭐냐? 종과 행으로 다녀보라 이거예요. และนั่นคืออะไรนั่นคือการลุกขึ้นเดินไปทั่วแผ่นดินทั้งด้านยาวและด้านกว้างครับ 하나님이 하신 말씀을 약속의 말씀을 믿고 삶에서 실천하라는 นั่น 겁니다. หมายความว่าเชื่อพระวจนะคำของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป่าประกาศแล้ว และเราก็นำพระวจนะนั้นในการดำเนินชีวิต 그럼 하나님은 성취시켜 주시겠다는 ถ้าเป็น 거예요. แบบนั้นพระเจ้าจะทรงทำให้พระวจนะนั้นสำเร็จในชีวิตของเรา 우리에게는 성취시켜 주시는 걸 보여주시는 거고 하나님은 이미 성취하신 거고 พระเจ้าทรง 그렇습니다. ปรากฏทรงเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงความสำเร็จของพระวจนะ แต่ในมุมของพระเจ้า พระเจ้าทำให้พระวจนะนั้นสำเร็จไปแล้วครับ 그래서 말씀이 우리의 삶으로 옮겨져야 되는 거예요. เพราะฉะนั้นพระวจนะต้องถูกย้ายเข้าสู่การดำเนินชีวิตของเราครับ 들은 말씀이 듣는 걸로 끌려지는 게 아니라 마음에 찔려야 되는 อ 거예요. ย่าให้พระวจนะมันจบลงที่แค่หูของเราหรือแค่การได้ยิน แต่ขอให้มันทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรา 그래서 우리가 똑같이 말씀을 듣지만 เราฟังพระวจนะเหมือนกันครับ 겨우 듣는 수준이냐 แต่ว่าเราแค่ฟังหรือเปล่า 들려지는 หรือ 수준이냐 เราอยู่ในมุมที่ได้ยิน 마음에 찔리는 หรือ 수준이냐 อยู่ในระดับที่พระวจนะนั้นมันทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรา 같은 시간 같은 장소에서 우리가 같이 있었는데 เวลาเดียวกันสถานที่เดียวกันเราอยู่ร่วมกัน 그 들려지는 수준에 따라서 네, 우리의 그러니까- 삶은 변화되는 ระ 겁니다. ดับที่เราได้ยินครับการดำเนินชีวิตของเราระดับนั้นจะเปลี่ยนไป 제가 지난주에 여러분이 기도해 주시는 덕분에 필리핀을 잘 갔다 ใน 왔습니다. สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากคำอธิษฐานของทุกท่านนะครับก็ได้จบภารกิจที่ฟิลิปปินส์มา 예정대로 이제 필리핀 신학교에 가서 강의를 했어요. ก็ไปบรรยายที่ศาสนศาสตร์ที่ฟิลิปปินส์นะครับ 아침부터 저녁 때까지 하루 종일 강의를 ตั้ง 했습니다. แต่เช้ายันเย็นบรรยายทั้งวันเลยนะครับ 그래서 이제 그 강의로 끝나는 건 줄 알았는데 แล้วตอนแรกอาจารย์เข้าใจว่าจบลงที่การบรรยาย 그 주변에 장례가 있었던 거예요. แต่ว่ามีพิธีงานศพในวันนั้น 그렇다고 장례 예배를 인도해 달라 그래가지고 แล้วเขาก็มาขออาจารย์ว่าขออาจารย์เชิญนมัสการในพิธีงานศพได้ไหม 강의 끝나자마자 이제 저녁 때 늦게 9시 정도에 그 장례식장으로 이제 예배 인도하러 และ 갔습니다. หลังจากที่จบการบรรยายนะครับในศาสนศาสตร์เนี่ยในตอนเวลา3 ทุ่มอาจารย์ก็ไปที่พิธีงานศพ
하루 종일 강의했는데 갑자기 또 장례식 가라니까 처음엔 뭔가 싶더라고요. ตอนแรกนะครับบรรยายทั้งวันแล้วก็บอกว่าให้นำนมัสการอีกรอบนึงอาจารย์ก็เฮ้ยมันคืออะไร 근데 저한테는 보이지 않는 힘이 있었어요. แต่ว่ามีกำลังที่ตามองไม่เห็นอยู่ครับ 그 힘이 뭐냐? กำลังนั้นคืออะไร 지난주에 우리 강단의 말씀이었어요. คือพระวจนะบนธรรมะในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ 사람이 산다는 게 뭐지요? การที่มนุษย์มีชีวิตนั้นคืออะไรครับ 늙는다는 건 뭐지요? การที่เราแก่นั้นคืออะไรครับ 죽는다는 건 뭐지요? การที่เราตายนั้นคืออะไรครับ 우리가 그 아브라함이 애굽을 기근을 피해서 애굽으로 떠난 그 말씀이 내 안에 있는데 พระวจนะนั้นที่อับราฮัมหลบการดานอาหารไปสู่อียิปต์พระวจนะนั้นอยู่ในใจ 그 말씀을 성취시켜주는 현장이었기 때문에 너무 기쁜 마음으로 갔어요. แล้วเนื่องจากสถานที่นั้นเป็นทุ่งนาที่พระเจ้าทรงให้พระวจนะนั้นสำเร็จจริงๆ ก็เลยไปด้วยความยินดีครับ 그래서 그 자리에서 แล้วในที่นั้น 하나님의 은혜로 많은 사람들이 예수님을 마음속에 받아들이는 증거가 ก็ 있었습니다. ได้มีหลักฐานพยานเกิดขึ้นนะครับในสถานที่แห่งนั้นมีผู้คนมากมายที่เปิดใจต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์ 하나님은 말씀으로만 끝나는 것이 아니라 สำหรับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะไม่จบลงที่พระวจนะครับ 그 말씀들은 우리를 통해서 하나님은 그 말씀을 성취해 나가시는 พ 거죠. ระเจ้าทรงใช้เราที่ถือของพระวจนะนั้นในการทำให้พระวจนะคำของพระเจ้านั้นสำเร็จ 그래서 우리는 증인이 어떤 증인이냐? 말씀의 증인이요. 곧 그 말씀의 증인이라는 건 모든 말씀이 그리스도로 인한 거기 때문에 그리스도에 대한 증인이에요. เพราะฉะนั้นเราเป็นพยานในพระวจนะและพระวจนะนั้นทั้งหมดพูดถึงพระเยซูคริสต์นั่นมันหมายความว่าเราจึงเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ครับ 그래서 오늘 저와 여러분들이 보신 이 본문의 결론을 보면 어떤 결론이 나오느냐? เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในพระวจนะในวันนี้บทสรุปเราจะเป็นบทสรุปแบบไหนครับ 결국 우리가 이 땅에서 사는 삶은요. ท้ายที่สุดแล้วการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ของเรา 장막을 옮기는 삶입니다. เป็นการดำเนินชีวิตที่ย้ายเต็นท์ครับ 우리는 언젠가 우리가 살아야 되는 이 장막을 걷고 하나님 나라로 가야 돼요. วันหนึ่งเราต้องทิ้งเต็นท์นี้และไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า 한마디로 얘기하면 우리의 삶은 나그네와 같은 삶이지요. หรือถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งชีวิตของเรานั้นก็เป็นเหมือนกับชีวิตของนักเดินทาง 이 땅에서의 우리의 삶이 무엇인지를 이해를 하셔야 ขอ 됩니다. ให้เราเข้าใจครับว่าชีวิตบนแผ่นดินโลกของเรานั้นเป็นชีวิตแบบไหน 그걸 오늘 13장 18절은 정리하고 있어요. ในบทที่13ข้อ18นะครับได้บทสรุปแบบนี้ครับ 그 18절의 말씀이 뭐라고 기록이 되어 있느냐? ในข้อที่18บันทึกไว้ว่าอย่างไรครับ 이에 아브라함이 장막을 옮겨 헤브론에 있는 마물의 상수리 수풀에 거주하셨다 그랬어요. อับราฮัมจึงย้ายเต็นท์มาอาศัยอยู่ที่หมู่ต้นโอ๊กของมัมเลซึ่งอยู่ที่เฮบรอน 저와 여러분들이 어디에 살든지 우리의 거주지는요. ทุกท่านครับไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนนะครับแต่ที่ที่เราอาศัยอยู่ 헤브론 마물의 상수리 수풀이 돼야 됩니다. ต้องเป็นหมู่ต้นโอ๊กของมัมเลซึ่งอยู่ที่เฮบรอนครับ 그 의미는 아브라함과 이스라엘 사람들이 가장 이상적으로 믿고 바라봤던 지역이요 집이에요. เฮบรอนนะครับคือสถานที่หรือที่ตั้งที่อับราฮัมและคนอิสราเอลนั้นมองว่าเป็นดินแดนในอุดมคติ 이 지역의 이 집의 의미를 한마디로 얘기하면 어떤 것이냐? 연합, 곧 하나됨이 있고 교제가 있는 거예요. ในที่แห่งนี้นะครับเฮบรอนเนี่ยมีความหมายที่บ่งบอกว่าเป็นพันธมิตรกันการอยู่ร่วมกันเป็นการสามัคคีทำกัน 그러니까 이 땅에서 하나님 보시기에 최고의 거주지는 어디냐? นั่นหมายความว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าที่อาศัยที่ดีที่สุดคืออะไร 옆 사람과의 연합이 있고 교제가 있는 곳이 가장 좋은 거주지예요. ที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดคือการมีสามัคคีทำร่วมกับคนรอบข้างและเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกเขา 그래서 여기는 아브라함이 이삭과 함께 살았던 곳이요. 아브라함이 자기 아내 사라와 함께 무덤이 있었던 막달라굴이 있던 곳이 바로 이 เพ 지역이에요. ราะฉะนั้นเฮบรอนจึงเป็นสถานที่ที่อับราฮัมเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับอิสอัคและซาลายนะครับและเป็นสถานที่ฝังศพของอับราฮัมเช่นกัน 겉으로 보여지는 것 거주지가 중요한 것이 아니라 เพราะฉะนั้นการที่อยู่อาศัยของเรานั้นมันไม่ได้สำคัญที่ตัวอาคาร 내가 거주하는 그곳이 어떤 곳이 돼야 แต่ 되느냐? ในที่ที่เราอาศัยอยู่นั้นที่นั่นต้องเป็นที่แบบไหน 다른 사람과 연합되어지고 다른 사람과 교제가 되어지는 곳. เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคนรอบข้าง และสามารถที่จะสามัคคีทำกับคนรอบข้างได้ 거기가 최고의 거주지라는 거예요. แล้วที่นั่นแหละครับคือที่อาศัยที่ดีที่สุด 그럼 거기서 무엇을 하는 거냐? แล้วในที่แห่งนั้นเราทำอะไรครับ 여호와를 위하여 เพื่อพระยาเวห์
다른 말로 하면 여호와를 향하여 หรือถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือมุ่งสู่พระยาเวห์ 우리의 삶을 드리는 겁니다. คือการมอบชีวิตของเราแก่พระองค์ครับ 오로지 여호와를 위하여 오로지 여호와를 향한다 그러면 우리의 삶은 업되는 겁니까? แล้วการที่เราบอกว่าเพื่อพระยาเวห์มุ่งสู่พระยาเวห์นั่นมันหมายความว่าไม่มีชีวิตของเราหรือเปล่า 우리가 여호와를 위하여 여호와를 향하여 사는 것이 곧 우리 자신을 위한 ทุก 거예요. ท่านครับการที่เราใช้ชีวิตเพื่อพระยาเวห์มุ่งสู่พระยาเวห์ท้ายที่สุดแล้วก็เพื่อตัวเราครับ 우리가 우리 어른들이 자식들한테 가르치기를 반드시 잘 가르쳐야 되는 게 있어요. มีหนึ่งสิ่งที่พ่อแม่จำเป็นที่จะต้องสอนลูกหรือสอนลูกหลานให้ดีในเรื่องนี้ 부모가 자식보다는 하나님을 위하는 것이 자식들에게 보여줘야 됩니다. ลูกๆต้องเห็นครับว่าพ่อแม่ของเรารักพระเจ้ามากกว่ารักพวกเขา 그게요. 평생 자식들이 사는 동안 여호와를 위하여 사는 것이고 그것이 결국은 자기 자신을 위하여 사는 것이 되는 것을 깨닫고 체험하는 เพราะ 거예요. สิ่งนั้นจะทำให้ลูกๆของเรานั้นจะตระหนักครับว่า การที่เราใช้ชีวิตเพื่อพระยาเวห์มุ่งสู่พระยาเวห์และรักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดนั้น นั่นคือการดำเนินชีวิตที่เพื่อตัวเองจริง 우리 어른들이 여호와를 위하여 사는 것이 보여져야 우리의 후대들이요. 자기 자신을 위해서 사는 것이 아니라 여호와를 위하여 사는 삶을 삽니다. ๆรุ่นผู้ใหญ่ต้องทำให้เห็นก่อนจริงๆครับลูกหลานเขาถึงจะไม่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง แต่จะใช้ชีวิตเพื่อพระยาเวห์ 그게 진짜 눈에 안 보이게 결국은 그게 나를 위한 것임을 깨닫게 되는 거예요. แล้วท้ายที่สุดเขาจะตระหนักว่าสิ่งนั้นก็เพื่อตัวเขาอย่างที่ตามองไม่เห็น 그래서 여호와를 향하여 여호와를 위하여 뭘 해야 되는 거냐? 제단을 쌓는 거예요. และเพื่อพระยาเวห์มุ่งสู่พระยาเวห์ต้องทำอะไรครับทำการสร้างแท่นบูชา 아브라함이 평생 사는 동안 4번의 제단을 쌓았다 ตลอ 그랬어요. ดทั้งชีวิตของอับราฮัมนะครับสร้างแท่นบูชาทั้งหมด4ครั้ง 처음 제단을 쌓은 것이 하란에서 나와서 가나안 땅에 정착할 때 ครั้งแรกก็คือออกจากฮารานและเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน 그리고 지난 주에 우리가 체험했죠. แล้วก็สัปดาห์ที่แล้ว 기근을 피해서 애굽으로 피난한 다음에 ที่หลบหนีการร้านอาหารและเข้าสู่อียิปต์ 다시 가나안으로 돌아온 และหลัง 후에 จากนั้นกลับมาสู่คานาอันอีกครั้งหนึ่ง 그리고 오늘 롯과 헤어진 후에 제단을 쌓았어요. แล้วครั้งที่3คือสร้างแท่นบูชาหลังจากที่แยกทางกับโลดครับ 그리고 마지막 제단이 แล้วแท่นบูชาสุดท้าย 창세기 22장에 나오는 이삭을 위해서 하나님께 이삭을 바치는 그 제단이 아브라함에게 있어서 마지막 제단이에요. คือในปฐมกาลบทที่22ครับที่เขาถวายอิสอัคนั่นคือการสร้างแท่นบูชาครั้งที่4ครั้งสุดท้ายของเขา 여기서 제단은 건축처럼 이렇게 쌓는 거기 때문에 그렇지 보여지는 것이 마음으로는 아브라함은 마음으로는 늘 드린 거지요. นั่นหมายความว่าสร้างแท่นบูชามันคือการสร้างให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเขาสร้างทั้งหมด4ครั้ง แต่เอาเข้าจริงๆ ชีวิตของเขาและใจของเขาอยู่ในการถวายเครื่องบูชาเสมอครับ 일상이 예배가 된 นั่น 사람입니다. หมายความว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของเขานั้นคือการนมัสการ 그래서 우리는요. เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 우리는 거주하고 있다가 또 옮기고 옮겼다가 거주하고 그게 우리의 삶이에요. ชีวิตของเรานั้นคือชีวิตที่อาศัยอยู่ แล้วก็จากไปและจากไปก็กลับมาอาศัยอยู่ 그게 뭐냐? แล้วมันบ่งบอกถึงอะไรครับ 우리 개인이 집에서 거주하다가 바깥에 나가서 일을 하고 다시 또 들어오잖아요. เหมือนกับที่ส่วนตัวเราอาศัยอยู่ที่บ้าน แล้วเราก็ออกไปทำงานแล้วเราก็กลับมาอยู่อาศัยใหม่ 우리 개인이 그런 것처럼 우리 교회도 เช่น 마찬가지입니다. เดียวกันครับเหมือนกับที่เราส่วนตัวเป็นแบบนั้นคริสตจักรของเราก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน 교회에서 내부에서 교회 일을 하는 사람이 있어요. ก็จะมีคนที่ทำงานในคริสตจักรครับ 그럼 외부로 나가는 사람도 있어요. แล้วก็จะมีคนที่ออกไปทำงานข้างนอกครับ 그게 합쳐진 게 และการที่สองสิ่งนี้รวมกัน 선교지요. คือการทำภารกิจครับ 우리 개인의 삶이 거주하는 삶이 안에 있다가 나갔다 들어왔다 하는 것처럼 เหมือนกับที่ชีวิตของเรานั้นอยู่ไปอยู่ไปอยู่แบบนี้ 우리는 늘 교회에서 말씀 듣고 เราจึงฟังพระวจนะในคริสตจักร 그 힘을 가지고 우리의 현장으로 나가는 และ 겁니다. ด้วยกำลังนั้นเราออกไปสู่ทุ่งนา 그게 전도예요. นั่นแหละครับการประกาศ 또 우리가 교회에서 모여서 말씀 듣고 งั้นเรารวมตัวกันในคริสตจักรและรับฟังพระวจนะ 우리와 문화권이 다른 사람을 찾아가서 만나는 거예요. แล้วไปพบเจอกับคนที่วัฒนธรรมแตกต่าง 그게 선교입니다. นั่นแหละครับคือการทำภารกิจ 그래서 우리가 이 합쳐진 것이 동역자요, 이 합쳐진 것이 사역이고 사명이에요. และสองประเภทนี้รวมกันนั่นแหละครับคือผู้ร่วมภารกิจและนั่นแหละครับคือหน้าที่ 그래서 우리는 나가서 뭐 하는 거냐? เพราะฉะนั้นเราออกไปทำอะไรครับ 여러분 교회에서 하는 세 가지 사역이 있잖아요. ทุกท่านครับในคริสตจักรมี3ภารกิจที่ทำอยู่ 가르치고 전파하고 치유하는 거라 그랬잖아요. สอนเป่าประกาศและเยียวยา 그
선교도 똑같은 겁니다. พันธกิจก็เช่นกันครับ 무엇을 선교하는 거냐? พันธกิจอะไร 그리스도를 가리키는 거예요. คือการสอนพระคริสต์ครับ 그리스도를 전파하는 เปล่า 거예요. ประกาศพระคริสต์ครับ 그리스도로 치유하는 และ 거예요. เยียวยาด้วยพระคริสต์ครับ 여러분, 우리가 가르친다는 건 뭐죠? ทุกท่านครับการที่เราบอกว่าเราสอนเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ 배워야 เรา 돼요. ก็ต้องเรียนรู้ก่อน 전파하기 위해서는 우리가 은혜를 받아야 เพื่อที่ 돼요. เราจะเป่าประกาศเราต้องได้รับพระคุณก่อน 치유하기 위해서는 지난날 내 상처가 치유된 이것이 가장 좋은 치유 เพื่อที่ 방법이에요. จะเยียวยาผู้อื่น เราต้องได้รับการเยียวยาก่อน 그래서 우리는 세상에 나가서 이 복음을 전할 때요. เพราะฉะนั้นในตอนที่เราออกไปในโลกและเป่าประกาศข่าวประเสริฐนี้ 우리가 참고적으로 이해해야 될 것이 있습니다. มีสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องอ้างอิงครับ 세상에 나가서 우리가 누군가를 설득할 때는요. เวลาเราออกไปข้างนอกเพื่อชักจูงเขา 그 세 가지 조건이 หรือ 있어요. ให้เขาเห็นด้วยกับเราเนี่ยมี3เงื่อนไขอยู่3อย่าง 첫째가 로고스입니다. อย่างแรกคือโลโกสครับ 그 로고스라는 뜻은요. 세상에서 얘기할 때는 합리적인 주장이에요. โลโกสนะครับในคำในโลกเนี่ยมันคือคำพูดที่สมเหตุสมผล 우리가 누군가에게 뭔가를 설명하고 설득할 때는 합리적인 주장이 있어야 เว 돼요. ลาเราจะอธิบายบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เขาเห็นร่วมกับเราเนี่ยมันต้องมีความสมเหตุสมผลครับ 그 두 번째가 뭐냐면 파토스예요. อย่างที่สองคือพาทูสครับ 그건 뭐냐? นั่นคืออะไร 그 설득하는 데 있어서 합리적인 주장과 함께 뭐가 있으냐? 감정의 호소가 있어야 돼요. ต้องร่วมกับคำพูดที่สมเหตุสมผลต้องมีความรู้สึกของเราที่เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย 실제적으로 내가 감정을 가지고 내가 감정을 가지고 표현을 해야지 관계없는 표현은 상대편한테 설득력이 없는 นั่นห 거죠. มายความว่าการแสดงออกของเราที่มีความรู้สึกกับไม่มีความรู้สึกนั้นมันส่งผลกระทบต่อเขาที่รับฟัง 내가 배고파 본 감정이 없으면 배고픈 거에 대한 설명을 하기가 힘든 เรา 거지요. ไม่เคยหิวเราก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าความหิวเป็นยังไง 그다음에 에토스라고요. 마지막이 뭐냐? และอย่างสุดท้ายครับเอโทส 말하는 사람이 자신에 대한 신뢰예요. คือความมั่นใจหรือเครดิตของผู้พูดครับ 그러니까 합리적인 주장도 중요하고 감정에 대한 호소도 중요한데 그 사람이 나를 생각할 때 나에 대한 신뢰가 중요하다는 거예요. นั่นหมายความว่าคำพูดที่สมเหตุสมผลความรู้สึกก็สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือเครดิตของเราที่มีต่อฝั่งตรงข้ามครับ 우리는 하나님께서 우리에게 주신 그리스도의 복음을 즐겁고 기쁘게 누리다가 เรารับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า และชื่นชมยินดีในพระคริสต์ด้วยความปิติยินดี 어느 날 하나님이 기회를 주셔서 แล้ววันหนึ่งพระเจ้าจะทรงมอบโอกาสให้กับเรา 우리 안에 있는 이 복음을 전할 때 우리는 이해해야 될 부분들이에요. ที่จะเป่าประกาศพระเยซูคริสต์ออกไปนี่คือ3สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจไว้ครับ 우리는 합리를 뛰어넘어야 돼요. เราต้องก้าวข้ามความสมเหตุสมผลด้วยซ้ำ 합리를 부정하는 것이 아니라 합리 그 이상이 돼야 되는 거예요. ไม่ใช่ปฏิเสธความสมเหตุสมผลนะครับแต่กำลังจะบอกว่าต้องอยู่เหนือกว่าความสมเหตุสมผลนั้น 우리는 세상의 감정이 아니라 하나님의 말씀에 대한 은혜예요. แล้วสำหรับเราไม่ใช่ความรู้สึกของเราที่มีต่อโลก แต่เป็นพระคุณที่ได้มาจากพระเจ้า 우리는 나에 대한 신뢰가 육신적으로 보여지는 신뢰를 넘어 그리스도 안에 있는 나의 그 하나님과 나와의 관계예요. และเครดิตของเราครับมากไปกว่าเครดิตในโลก แต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าครับ 때로는 우리의 부족함, 때로는 우리의 죄까지도 진솔되게 얘기할 수 있는 그 신뢰예요. คือเครดิตที่บ่งบอกถึงเราที่สามารถสารภาพต่อหน้าพระเจ้าถึงความผิดบาปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างของเราต่อพระเจ้าได้ความสัมพันธ์แบบนั้น 그래서 우리의 이 땅에서의 인생은 나그네와 같은 삶인데 เพราะฉะนั้นชีวิตของเราบนแผ่นดินนี้เป็นชีวิตที่เป็นเหมือนนักเดินทางครับ 나그네와 같은 삶을 살면서 우리가 해야 될 일이 뭐냐? แล้วเมื่อเราดำเนินชีวิตเป็นนักเดินทางนี้สิ่งที่เราต้องทำนั้นคืออะไร 많은 사람들 가운데 우리를 부르시고 선택하셔서 우리에게 주신 이 복음, ข่าวประเสริฐนี้ที่พระเจ้าทรงเลือกเราทรงเรียกเราและทรงให้เราได้รับนี้ 이 복음을 증거하는 일에 우리가 기쁨으로 준비하는 ขอ 거예요. ให้เราเตรียมตัวที่จะถูกใช้ในการงานนี้ด้วยความยินดีครับ 그래서 아브라함과 롯을 보면서요. เพราะฉะนั้นขอให้เรามองไปที่อับราฮัมและโลด 겉으로 보여지는 삶이 아닌 ไม่ใช่ชีวิตแค่ภายนอกเท่านั้น 그리스도 안에서
하나님을 향한 삶이 되어야 되는 겁니다. แต่ขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์และมุ่งไปสู่พระเจ้า 육신적으로 봤을 때는 롯이 더 화려했어요. ในเนื้อหนังโลดดูหรูหรากว่าเยอะครับ 근데 결과를 우리를 알고 있는 แต่ 거죠. เรารู้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น 눈으로 보여지는 것이 아닌 눈에 안 보이는 것을 더 볼 수 있는 우리가 되어야 되는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นขอให้เราเป็นเราที่มองในสิ่งที่ตามองไม่เห็นมากกว่าสิ่งที่ตามองเห็นครับ 또 우리가 비록 힘든 상황에 있다. เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก 모든 것을 양보하고 손해 봐야 되는 상황 속에 있다. อยู่ในเวลาที่เราต้องเสียสละและขาดทุน 하나님이 아브라함에게 하신 말씀이에요. นี่คือพระวจนะที่พระเจ้าทรงตรัสกับอับราฮัมครับ 정확하게 얘기하면 아직 아브라함이 되기 이전 아브라함에게 한 ถ้า 얘기죠. พูดได้ชัดเจนคือพูดแก่อับรามก่อนที่เขาจะเป็นอับราฮัมด้วยซ้ำ 눈을 들어 보라. จงเงยหน้าดู 무엇을 보고 어떻게 보느냐가 중요해요. ดูอะไรและดูยังไงสำคัญมากครับทุกท่าน 그리고 그 줄이라고 한 사실을 믿는 믿음이에요. และความเชื่อที่เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงประทานให้ 그 믿음에서 그치는 것이 아니라 그 믿음을 우리가 삶 속에서 확인하고 실천하는 และ 거예요. ไม่ใช่เพียงแค่เชื่อเท่านั้น แต่นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราจริง 정확히 보고 ๆขอให้เรามองชัดเจน 줄이라 하신 말씀을 정확히 믿고 และเชื่ออย่างชัดเจนถึงแผ่นดินที่พระองค์จะทรงประทานให้ 우리의 삶을 들여서 และถวายชีวิตของเรา 현장에서 확인하는 겁니다. และยืนยันในทุ่งนาครับ 이 말씀이 여러분들의 삶의 현장에서 성취되어지시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่พระวจนะในวันนี้จะสำเร็จขึ้นจริงในการดำเนินชีวิตของเรา 하나님 ข 감사합니다. อบพระคุณพระเจ้า 아브라함과 롯을 통하여 โดยผ่านอับราฮัมและโลดนี้ 우리가 살아야 될 삶에 대해 말씀해 주시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงตัดพระวจนะถึงการดำเนินชีวิตของเราโดยผ่านทั้งสองนี้ 이 땅에서 그저 왔다 그저 가는 삶이 아닌 ขอให้ไม่ใช่ชีวิตของเราที่จะเป็นชีวิตที่มาและจากไปเฉย 복음 가진 자로서의 삶이 되게 하여 ๆ แต่ขอให้ 주옵소서. เป็นชีวิตของผู้ที่ถือครองข่าวประเสริฐของพระองค์ 구원받은 자의 삶이 되게 하여 ขอให้เราจะ 주옵소서. เป็นชีวิตของผู้ที่ได้รับความรอด 그래서 하나님께 영광 돌리는 자의 삶이 되게 하여 และเป็น 주옵소서. ผู้ที่ดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.